ายวิชากฎหมายมหาชนสำหรับนักรัฐศาสตร์นะคะวันนี้กลุ่มของเราจะไปลงพื้นที่ที่โรงเรียนขามเรียงเขียบนนสแบงดอนมันนะคะเพื่ออยู่ในโครงการกฎหมายพาเพลินเพื่อไปให้ความรู้เกี่ยวกับน้องๆนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะกลุ่มลงพื้นที่นะเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนนะคะวันนี้พวกพี่จะมาพูดให้น้องๆฟังเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนแล้วก็เกี่ยวกับกฎหมายอาญานะคะเดี๋ยวพี่จะแนะนำตัวก่อนให้น้องๆเรียกชื่อพวกพี่ได้ง่ายขึ้นนะว่าใครศึกษาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนยังไงนะคะคนแรกค่ะสวัสดีครับพี่ชื่อบอยนะครับผมลงมือค่ะพี่ชื่อธัญญาค่ะได้ชื่อจริงนะคะพี่ชื่ออายุครับสวัสดีค่ะพี่ชื่ออ้อนนะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออ้นแล้วก็คนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนั้นนะคะชื่อการ์ตูนค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้องๆก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวพี่จะมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนก่อนนะคะกฎหมายมหาชนเนาะกฎหมายมหาชนเกี่ยวกับความหมายก็คือว่าเกี่ยวกับรัฐแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเอกชนหรือว่าประชาชนคนทั่วไปนะโดยกฎหมายมหาชนนะคะก็คือรัฐนั้นจะมีอำนาจเหนือกว่าประชาชนกฎหมายมหาชนนะคะก็ยังเกี่ยวกับการจัดรูปแบบการปกครองแล้วก็เกี่ยวกับการควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานของรัฐประชาชนเหมือนกับว่าเราจะไปแบบว่าจดทะเบียนสมรสอย่างนี้เราก็ต้องไปที่อำเภอใช่ไหมอำเภอแล้วก็เกี่ยวกับรูปแบบหน่วยงานของรัฐเหมือนกันนะคะแล้วก็ในฐานะที่มีรัฐนั้นก็จะจำเป็นจะต้องแบบว่ามีผลประโยชน์ระหว่างรัฐและก็สาธารณชนกฎหมายมหาชนมีอยู่5ข้อใครเอาอ่านพร้อมกันนะคะว่ามันมีกฎหมายอะไรบ้างกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายปกครองกฎหมายอาญากฎหมายวิธีการเงินกฎหมายภาษีวันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับกฎหมายอาญาให้น้องๆฟังนะถ้าพี่อ่านไปแล้วปุ๊บแล้วน้องสงสัยให้ถามแต่ถ้าน้องไม่เข้าใจหรืออะไรก็ถามได้แล้วในตัวนี้พี่ก็จะมีคำถามให้น้องเหมือนกันถ้าใครตอบได้พี่ก็จะให้รางวัลโอเคไหมในกฎหมายอาญานี้เป็นกฎหมายที่พูดถึงเกี่ยวกับการกระทำความผิดและกระทำความที่ถูกซึ่งเป็นความผิดซึ่งกฎหมายอาญานี้จะเป็นตัวกำหนดบทลงโทษของทางอาญาที่มีผู้ทำความผิดมีโทษถึง5อย่างโดยอย่างแรกก็คือการประหารชีวิตซึ่งเป็นโทษที่รุนแรงที่สุดต่อมาจะเป็นการจำคุกเป็นรองลงมาจากประหารชีวิตแล้วมีการกักขังมีการปรับและริบทรัพย์ซึ่งริบทรัพย์จะเป็นกฎหมายอาญาที่บทลงโทษน้อยที่สุดนะแล้วซึ่งในกฎหมายอาญานี้จะเป็นความผิดทางอาญาที่ผลกระทบต่อสังคมซึ่งคนที่กระทำความผิดนั้นจะต้องมีการรับโทษเหมือนกันในตามขั้นตอนของแต่ละระดับอาญานะซึ่งความรุนแรงนั้นจะขึ้นอยู่กับการกระทำของผู้ทำความผิดว่ามีความรุนแรงถึงไหนต่อมาแล้วซึ่งความผิดทางอาญานั้นจะมีลักษณะแบ่งออกเป็น2ลักษณะซึ่งมีความผิดต่อแผ่นดินแล้วก็มีความผิดอันยอมความกันได้ซึ่งแผ่นดินนั้นจะมีผลกระทบที่รุนแรงพอสมควรซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับรัฐจำเป็นต้องออกมาปกป้องสังคมไว้ด้วยซึ่งผู้เสียหายนั้นสามารถมีการขึ้นศาลและฟ้องอาญาได้ต่อมาความผิดยอมความกันได้เป็นความผิดที่ผู้กรณีทั้ง2ฝ่ายสามารถยอมความกันได้ถ้าคนใดคนหนึ่งกระทำความผิดซึ่ง
ต้องรับโทษทางอาญานะคะสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน7 ปีนะคะก็ไม่ต้องใช้วิธีการสำหรับเด็กนะคะก็คือไม่ต้องรับโทษนะคะส่วนเด็กที่อายุ7-14 ปีนะคะก็ไม่ต้องรับโทษเช่นกันค่ะแต่ว่าเด็กที่อายุ 14-17 ปีนะคะศาลก็จะใช้วิธีสำหรับเด็กได้นะคะคือศาลจะใช้การลงโทษโดยการลดโทษกึ่งหนึ่งนะคะส่วน 17 ปีถึง 20 ปีนะคะถ้าอายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยจะใช้วิธีกักขังและอบรมแทนโทษจำคุกก็ได้นะคะและบทลงโทษเนี่ยศาลก็จะใช้การลดโทษให้ลดโทษให้1 ใน 3หรือไม่ลดก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นกฎหมายอาญาคร่าวๆที่น้องๆต้องควรรู้จักรู้กันไว้ว่าในชีวิตประจำวันของน้องๆแล้วในกฎหมายอาญาน้องๆควรกระทำความผิดไหมหรือไม่ยาเสพติดจะมีโทษจำแนกเป็นแต่ละส่วนซึ่งถ้าเราค้าเองเราก็จะมีโทษอีกขั้นหนึ่งแต่ถ้าเราทั้งเสพแล้วก็ค้าทั้งเสพแล้วก็ค้าหมายถึงเราทำร้ายตัวเองแล้วเราก็ทำร้ายผู้อื่นสามารถเป็นทั้งประหารชีวิตได้ แต่ถ้าในกรณีที่น้องแค่ขายแอบขายเราก็จะถูกทั้งปรับแล้วก็จำคุกซึ่งการจำคุกมันจะมีทั้งหมด1 ปี 5 ปี 10 ปีอันนี้แล้วแต่จำนวนเม็ดยาที่น้องขายนะคะต่อมาอันนี้เป็นประมาณจะเป็นการวางเพลิงนี้หมายถึงการจะทำโดยเจตนาแล้วก็โดยไม่เจตนาซึ่งการวางเพลิงนี้จะมีทั้งที่แบบเราเกลียดเขาเราไปวางเพลิงซึ่งอันนี้เป็นเกี่ยวกับเป็นการวางเพลิงแบบเจตนาซึ่งเราอยากทำโดยการเราอยากทำลายมันถูกไหมอันนี้จะเป็นโทษที่ทั้งปรับแล้วก็จำ โอเคนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่จะถามคำถามเกี่ยวกับสไลด์เกี่ยวกับใบงานที่พี่บอกเมื่อกี้นี่ก่อนกฎหมายมหาชนนะพี่ก็บอกแล้วว่ามันมีทั้งหมดอยู่กี่ข้อแล้วจุดตัวสิจอดหรือจุดตัวสิชะลอไม่ชะลอไปเรื่อยๆถ้ามันหยุดไปเลยตุ๊บแต่สั่หยุดกลางถนนล่ะใช่ไหมมันถึงไฟเหลืองแล้วแต่เธอเห็นยังไม่ถึงเส้นชะลอยังไม่ถึงเส้นหยุดพวกเธอจะไปเลยหรือว่าจะจอดไปเลยชะลอฝั่งนี้ใครตอบใช่ไหมวันนั้นค่ะเตรียมที่จะจอดคือจอดตรงเส้นที่เขาให้หยุดเลย ไม่ใช่ว่าจะชะลอเธอไปนิดๆชะลอจอดตรงเส้นม้าลาย ยังไม่เป็นหมาล่า ชะลอเธอไปเรื่อยๆไม่ได้ คือน้องๆเขาเห็นไฟเขียวถ้ามันเห็นไฟเหลืองปุ๊บเนี่ยคือต้องชะลอถ่ายสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราที่มาลงเกี่ยวกับวิชากฎหมายมหาชนก็ขอขอบคุณคุณครูชูวิทย์ชัยแสนค้านะคะที่ให้พวกเราได้มาลงพื้นที่และมาทำกิจกรรมกับน้องๆชั้นป .5 ที่โรงเรียนขามเทียนเขียบโนนสะแบงดอนมันนะคะวันนี้พวกพี่รู้สึกว่ามีความสนุกแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรม